เชื่อไหมครับว่าสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาติมีจุดเริ่มต้นมาจากกระสุนแค่2 นัดเช้าวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1914 ชายหนุ่มคนหนึ่งมีอายุแค่ 19 ปี เขายกปืนขึ้นกลางถนนในเมืองซาราเยโวหลังจากนั้นเขาเหนี่ยวไกออกไป2 นัดกระสุน2 นัดของเขาได้สังหารคนไป2 คนแต่สิ่งที่ตามมากลับฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านล้มจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่และลากโลกทั้งใบเข้าสู่สงครามที่ไม่เคยมีใครจินตนาการถึงยุโรปในฤดูร้อนปี 1914 ดูเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดรถไฟเชื่อมเมืองใหญ่เข้าหากันโทรเลขส่งข่าวสารข้ามทวีปโรงงานผลิตสินค้าเร็วกว่าทุกยุคที่ผ่านมาถนนในปารีสสว่างไสวด้วยไฟฟ้าร้านค้าในเวียนนาเต็มไปด้วยนักคิดและศิลปินขณะที่ลอนดอนกลายเป็นหัวใจของจักรวรรดิซึ่งแผ่ขยายไปทั่วโลกผู้คนจำนวนมากเชื่อว่าวิทยาศาสตร์การค้าและความก้าวหน้าจะทำให้สงครามครั้งใหญ่กลายเป็นเรื่องของอดีตแต่เบื้องหลังความเจริญนั้นยุโรปกำลังสะสมอาวุธสร้างกองทัพและแบ่งตัวเองออกเป็นค่ายที่หวาดระแวงกันมากขึ้นทุกวันแผนการรบถูกเขียนไว้ล่วงหน้ารถไฟนับพันขบวนเตรียมพร้อมสำหรับการระดมพลและผู้นำแต่ละประเทศต่างกลัวว่าหากตนเองช้าไปเพียงไม่กี่วันศัตรูจะเป็นฝ่ายลงมือก่อนโลกไม่ได้ขาดเหตุผลที่จะหลีกเลี่ยงสงครามแต่มันเต็มไปด้วยเหตุผลที่ทำให้ทุกฝ่ายกลัวว่าจะเป็นผู้แพ้หากไม่เริ่มเคลื่อนไหวก่อนสงครามจะเริ่มยุโรปถูกแบ่งออกเป็น2 กลุ่มอำนาจใหญ่ฝรั่งเศสรัสเซียและอังกฤษค่อยๆผูกสัมพันธ์กันกลายเป็นฝ่ายไตรภาคีส่วนเยอรมนีออสเตรียฮังการีและอิตาลีมีพันธมิตรอีกกลุ่มแม้อิตาลีจะยังไม่เข้าร่วมสงครามในปี 1914 และจะเปลี่ยนข้างในเวลาต่อมาแต่การแบ่งค่ายเช่นนี้ทำให้วิกฤตระหว่าง2 ประเทศมีโอกาสดึงมหาอำนาจอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องได้เสมอเยอรมนีเพิ่งรวมประเทศได้ไม่ถึงครึ่งศตวรรษแต่อุตสาหกรรมและกองทัพเติบโตและพัฒนาไปเร็วมากจนเริ่มท้าทายอำนาจของอังกฤษและฝรั่งเศสอังกฤษหวาดระแวงการขยายกองเรือของเยอรมนีฝรั่งเศสยังไม่ลืมดินแดนอัลซัสและลอเรนที่เสียให้เยอรมนีส่วนรัสเซียมองตนเองเป็นผู้คุ้มครองชนชาติสลาฟในคาบสมุทรบอลข่านขณะเดียวกันจักรวรรดิออสเตรียฮังการีกำลังเผชิญปัญหาจากภายในอาณาจักรแห่งนี้ประกอบด้วยผู้คนหลายเชื้อชาติหลายภาษาและหลายศาสนากระแสชาตินิยมทำให้ชาวสลาฟจำนวนหนึ่งต้องการแยกตัวออกไปโดยมีเซอร์เบียเป็นศูนย์กลางแห่งความหวังทางใต้ของยุโรปจักรวรรดิออตโตมันกำลังอ่อนแอลงดินแดนที่เคยควบคุมเริ่มหลุดออกจากอำนาจสงครามบอลข่านครั้งในช่วงปี 1912 และ 1913 ทิ้งพรมแดนใหม่ความเกลียดชังและบาดแผลที่ยังไม่ทันสมานในเมืองหลวงของยุโรปผู้คนต่างพูดถึงเกียรติยศความมั่นคงและการป้องกันประเทศแต่คำพูดเหล่านั้นถูกสนับสนุนด้วยปืนใหญ่เรือรบและทหารนับล้านยุโรปในปี 1914 จึงเปรียบเสมือนห้องที่เต็มไปด้วยดินปืนสิ่งเดียวที่ยังขาดคือประกายไฟประกายไฟนั้นเกิดขึ้นที่เมืองซาราเยโวเมืองหลวงของบอสเนียดินแดนซึ่งออสเตรียฮังการีผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิแต่ชาวสลาฟจำนวนมากต้องการหลุดพ้นจากการปกครองของเวียนนาวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1914 อาร์ชเดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์รัชทายาทแห่งออสเตรียฮังการีเดินทางมายังซาราเยโวพร้อมกับโซฟีพระชายาขบวนรถเปิดประทุนเคลื่อนผ่านถนนที่มีประชาชนยืนเรียงรายโดยไม่มีใครรู้ว่ามือสังหารหลายคนกำลังรออยู่ตามเส้นทางระเบิดลูกแรกถูกขว้างเข้าใส่ขบวนรถแต่มันพลาดเป้าและระเบิดใต้รถคันถัดไปอาร์ชเดยุครอดชีวิตและกำหนดการเดินทางยังคงดำเนินต่อเขาตัดสินใจไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลระหว่างทางคนขับรถเลี้ยวผิดเส้นทาง
และเมื่อได้รับคำสั่งให้หยุดและถอยกลับรถของอาร์ชดายุกกลับมาหยุดอยู่ใกล้กับชายหนุ่มคนหนึ่งโดยบังเอิญชื่อของเขาคือกาฟริโล ปรินซิฟนักชาตินิยมชาวบอสเนียเชื้อสายเซิร์ฟวัยเพียง19 ปีปรินซิฟก้าวออกมาจากฝูงชนยกปืนพกขึ้นและยิง2 นัดกระสุนนัดหนึ่งถูกโซฟีอีกนัดเจาะเข้าที่ลำคอของฟรานซ์เฟร์ดินานด์ทั้งคู่เสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานในเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์กลางอำนาจของยุโรปรัชทายาทและพระชายาถูกลอบสังหารแต่เหตุการณ์นี้ยังไม่จำเป็นต้องกลายเป็นสงครามโลกสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นหายนะคือการตัดสินใจที่ตามมารัฐบาลออสเตรียฮังการีเชื่อว่าเครือข่ายจากเซอร์เบียมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารและมองเห็นโอกาสที่จะจัดการกับภัยคุกคามจากขบวนการชาตินิยมเซิร์ฟเยอรมนีให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนออสเตรียฮังการีไม่ว่าจะเลือกดำเนินการอย่างไรคำรับรองนี้ถูกเรียกในเวลาต่อมาว่าเช็คเปล่าเช็คเปล่าเนี่ยก็หมายถึงตอนที่จักรพรรดิวิลเฮมที่2ของเยอรมนีนะครับให้สัญญากับออสเตรียฮังการีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเยอรมนีจะสนับสนุนออสเตรียฮังการีซึ่งมันก็เปรียบเหมือนกับเช็คที่เขียนแล้วปล่อยให้ผู้รับเนี่ยเขียนอะไรลงไปก็ได้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ออสเตรียฮังการีเนี่ยมั่นใจว่าถ้าต้องเผชิญกับรัสเซียก็จะมีเยอรมนีคอยช่วยครับวันที่23 กรกฎาคมออสเตรียฮังการียื่นคำขาดต่อเซอร์เบียพร้อมกำหนดเวลาให้ตอบภายใน48 ชั่วโมงเงื่อนไขบางข้อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ออสเตรียเข้ามามีบทบาทในกระบวนการสอบสวนภายในเซอร์เบียซึ่งถูกมองว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยเซอร์เบียยอมรับข้อเรียกร้องเกือบทั้งหมดแต่ไม่ยอมรับทุกข้อสำหรับเวียนนาแค่นั้นก็เพียงพอแล้วตรงนี้ต้องอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งครับว่าทำไมการที่เซอร์เบียยอมรับข้อตกลงไปแล้วบางส่วนถึงยังเกิดสงครามได้มันก็เป็นเพราะว่าออสเตรียฮังการีเนี่ยต้องการที่จะเปิดสงครามกับเซอร์เบียอยู่แล้วเพราะว่าเซอร์เบียเนี่ยมีความคิดที่จะรวมชนชาติสลาฟซึ่งมันก็ขัดกับสิ่งที่ออสเตรียฮังการีต้องการพอเป็นแบบนี้ออสเตรียฮังการีก็เลยใช้ข้ออ้างที่เซอร์เบียรับข้อเสนอเกือบทั้งหมดแต่ว่าไม่รับข้อเสนอในส่วนที่ออสเตรียฮังการีต้องการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสืบสวนสอบสวนคือไปใช้อำนาจภายในเซอร์เบียนะครับเซอร์เบียก็ไม่ยอมเพราะว่ามันเป็นการล่วงล้ำอธิปไตยพอเป็นอย่างนี้ออสเตรียฮังการีที่ต้องการทำสงครามอยู่แล้วก็เลยประกาศสงครามซะเลยวันที่28 กรกฎาคม1 เดือนหลังการลอบสังหารออสเตรียฮังการีประกาศสงครามกับเซอร์เบียปืนใหญ่เริ่มยิงใส่กรุงเบลเกรดและระบบพันธมิตรของยุโรปเริ่มเคลื่อนไหวรัสเซียระดมกองทัพเพื่อสนับสนุนเซอร์เบียเยอรมนีมองว่าการระดมพลของรัสเซียคือภัยคุกคามเพราะแผนสงครามของเยอรมนีตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าจะต้องเอาชนะฝรั่งเศสทางตะวันตกให้รวดเร็วก่อนหันกลับไปรับมือรัสเซียทางตะวันออกวันที่1 สิงหาคมเยอรมนีประกาศสงครามกับรัสเซียอีก2 วันต่อมาก็มีการประกาศสงครามกับฝรั่งเศสจากนั้นกองทัพเยอรมันบุกผ่านเบลเยียมซึ่งเป็นประเทศที่เป็นกลางเพื่อเปิดเส้นทางเข้าสู่ฝรั่งเศสอังกฤษซึ่งกังวลทั้งเรื่องของความเป็นกลางของเบลเยียมและดุลอำนาจในยุโรปประกาศสงครามกับเยอรมนีในวันที่4 สิงหาคมภายในเวลาไม่ถึง6 สัปดาห์หลังเสียงปืนที่ซาราเยโวเยอรมนีออสเตรียฮังการีรัสเซียฝรั่งเศสอังกฤษเบลเยียมและเซอร์เบียต่างเข้าสู่สงครามต่อมาจักรวรรดิออตโตมันและบัลแกเรียก็เข้าร่วมฝ่ายมหาอำนาจกลางขณะที่อิตาลีญี่ปุ่นโรมาเนียโปรตุเกสสหรัฐอเมริกาสยามและอีกหลายประเทศทยอยเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรระบบพันธมิตรไม่ได้บังคับให้ทุกประเทศต้องทำสงครามโดยอัตโนมัติผู้นำแต่ละชาติยังคงเป็นผู้ตัดสินใจเองแต่เมื่อทุกฝ่ายเริ่มเคลื่อนไหวแผนการระดมพลขนาดมหึมาก็แทบไม่มีปุ่มหยุดเมื่อสงครามเริ่มขึ้นผู้คนจำนวนมากเชื่อว่ามันจะจบลงในไม่ช้าทหารออกเดินทางท่ามกลางเสียงดนตรีดอกไม้และฝูงชนที่โบกมืออำลาหลายคนคิดว่าตนจะได้กลับบ้านก่อนวันคริสต์มาส
เยอรมนีเริ่มต้นด้วยการโจมตีครั้งใหญ่ทางตะวันตกแผนคือเคลื่อนกำลังผ่านเบลเยียมโอบกองทัพฝรั่งเศสและบีบให้ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ก่อนที่รัสเซียจะรวบรวมกองทัพเสร็จทหารเยอรมันหลั่งไหลเข้าสู่เบลเยียมป้อมปราการถูกปืนใหญ่หนักทำลายเมืองถูกยึดและประชาชนจำนวนมากต้องทิ้งบ้านเรือนการต่อต้านของเบลเยียมทำให้เยอรมนีล่าช้าแต่ไม่สามารถหยุดกองทัพขนาดมหึมาที่กำลังมุ่งหน้าสู่ฝรั่งเศสได้ปลายเดือนสิงหาคมกองทัพฝรั่งเศสและอังกฤษถอยร่นเยอรมนีเคลื่อนเข้าใกล้กรุงปารีสจนรัฐบาลฝรั่งเศสต้องเตรียมแผนอพยพดูเหมือนสงครามอาจจบลงภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์จริงๆแต่ในต้นเดือนกันยายนฝรั่งเศสและอังกฤษเปิดการโจมตีกลับไปที่แม่น้ำมานกองทัพเยอรมันซึ่งเหนื่อยล้าและแนวส่งกำลังยืดยาวเกินไปถูกบังคับให้ถอยกลับกรุงปารีสรอดพ้นจากการยึดครองทั้งสองฝ่ายพยายามเคลื่อนขึ้นเหนือเพื่อโอบล้อมกันแต่ไม่มีใครเร็วพอการแข่งขันนี้สิ้นสุดลงใกล้ชายฝั่งทะเลเหนือและทหารทั้งสองฝ่ายเริ่มขุดหลุมเพื่อป้องกันตัวหลุมเหล่านั้นเชื่อมต่อกันยาวขึ้นลึกขึ้นและกลายเป็นระบบสนามเพาะที่ทอดจากทะเลเหนือไปจนเกือบถึงพรมแดนสวิตเซอร์แลนด์เป็นระยะทางมากกว่า700 กิโลเมตรทางตะวันออกสงครามยังคงเคลื่อนไหวในพื้นที่กว้างใหญ่กองทัพเยอรมันเอาชนะกองทัพรัสเซียอย่างราบคาบที่ทันเนนเบิร์กแต่รัสเซียยังมีทหารอีกจำนวนมหาศาลขณะที่ออสเตรียฮังการีต้องต่อสู้อย่างยากลำบากทั้งกับรัสเซียและเซอร์เบียเมื่อฤดูหนาวมาถึงแผนการทำสงครามระยะสั้นของทุกฝ่ายพังทลายลงทหารที่เคยสัญญาว่าจะกลับบ้านก่อนคริสต์มาสเริ่มตระหนักว่าพวกเขาอาจต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินไปอีกนานสนามเพาะไม่ได้เป็นเพียงคูดินเส้นเดียวแต่มันเป็นเครือข่ายซับซ้อนมีแนวหน้าแนวสนับสนุนแนวสำรองหลุมหลบภัยจุดสังเกตการณ์และทางสื่อสารที่คดเคี้ยวเพื่อป้องกันแรงระเบิดตรงกลางระหว่างสองฝ่ายคือพื้นที่ซึ่งถูกเรียกว่า No Man's Land ดินแดนที่ไม่มีใครครอบครองเต็มไปด้วยหลุมกระสุนลวดหนามซากอาวุธและร่างของผู้ที่ไม่สามารถนำกลับมาได้ชีวิตในสนามเพาะไม่ได้มีเพียงการต่อสู้ทหารต้องเผชิญกับโคลนที่ลึกถึงหัวเข่าน้ำขังหนูที่กัดกินเสบียงเหาที่ซ่อนอยู่ตามตะเข็บเสื้อและกลิ่นซึ่งผสมกันระหว่างดินเปียกควันดินปืนของเสียและความตายเท้าของบางคนแช่อยู่ในน้ำเย็นเป็นเวลานานจนเนื้อเยื่อเสียหายขณะที่เสียงปืนใหญ่ทำให้ทหารจำนวนมากมีอาการสั่นพูดไม่ได้หรือสูญเสียความสามารถในการควบคุมตนเองสิ่งที่คนยุคนั้นเรียกว่าเชลช็อคอาวุธสมัยใหม่ทำให้ฝ่ายตั้งรับได้เปรียบอย่างมหาศาลลวดหนามทำให้ทหารที่บุกเข้ามาช้าลงปืนกลยิงได้อย่างต่อเนื่องและปืนใหญ่สามารถทำลายพื้นที่ห่างออกไปไกลหลายกิโลเมตรแต่ยุทธวิธีจำนวนมากยังคงตั้งอยู่บนแนวคิดจากสงครามยุคก่อนเมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นทหารปีนบันไดออกจากสนามเพาะเดินหรือวิ่งข้ามพื้นที่เปิดโล่งโดยมีปืนกลของศัตรูรออยู่ข้างหน้าชัยชนะบางครั้งถูกวัดด้วยพื้นที่เพียงไม่กี่ร้อยเมตรแลกกับชีวิตของผู้คนนับพันท่ามกลางความโหดร้ายยังมีช่วงเวลาหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนซึ่งกำลังเข็นฆ่ากันไม่ได้แตกต่างกันมากนักในคืนคริสต์มาสปี 1914 ทหารบางส่วนตามแนวรบตะวันตกเริ่มร้องเพลงจากสนามเพาะของตนเสียงเพลงดังข้ามโนแมนส์แลนด์จากนั้นทหารเยอรมันอังกฤษและฝรั่งเศสบางหน่วยค่อยๆออกมาพบกันแลกบุหรี่อาหารและของที่ระลึกช่วยกันฝังผู้เสียชีวิตและในบางพื้นที่อาจมีการเล่นฟุตบอลอย่างไม่เป็นทางการการพักรบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดแนวหน้าและผู้บังคับบัญชารีบป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะทันทีที่ทหารมองเห็นใบหน้าของอีกฝ่ายการสั่งให้พวกเขากลับไปฆ่ากันย่อมยากขึ้นปี 1915 สงครามเริ่มขยายตัวทั้งในแง่ของพื้นที่และความโหดร้าย
วันที่ 22 เมษายน ใกล้เมืองอีแปร์สทหารเยอรมันปล่อยก๊าซคลอรีนออกจากถังหลายพันใบเมฆสีเขียวอมเหลืองลอยตามลมเข้าสู่แนวของฝ่ายสัมพันธมิตรทหารซึ่งไม่เคยพบอาวุธชนิดนี้มาก่อนเริ่มไอแสบตาและหายใจไม่ออกหน้ากากป้องกันก๊าซถูกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วแต่การแข่งขันทางเคมีได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไม่นานทั้งสองฝ่ายต่างใช้ก๊าซพิษแม้มันจะไม่ใช่อาวุธที่ทำให้ผู้เสียชีวิตมากที่สุดแต่ความทรมานและความกลัวที่มันสร้างขึ้นกลายเป็นหนึ่งในภาพจำอันน่าสะพรึงกลัวของสงครามในทะเลเรือดำน้ำเยอรมันออกล่าเรือขนส่งซึ่งนำอาหารอาวุธและวัตถุดิบเข้าสู่อังกฤษเดือนพฤษภาคมเรือโดยสารลูซิเทเนียถูกตอร์ปิโดและจมหายไปในที่สุดมีผู้เสียชีวิตเกือบ 1,200 คนรวมถึงชาวอเมริกัน128 คนเหตุการณ์นี้ยังไม่ทำให้สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามทันทีแต่มันเริ่มเปลี่ยนทัศนคติของประชาชนอเมริกันที่มีต่อเยอรมนีอีกด้านหนึ่งของยุโรปอังกฤษและฝรั่งเศสพยายามบุกคาบสมุทรกาลิโปลีเป้าหมายคือการควบคุมช่องแคบดาร์ดาเนลส์เปิดเส้นทางส่งกำลังให้รัสเซียและอาจบีบให้จักรวรรดิออตโตมันถอนตัวจากสงครามแต่ชายหาดแคบหน้าผาสูงความร้อนโรคระบาดและการต่อต้านอย่างแข็งแกร่งของกองทัพออตโตมันทำให้ปฏิบัติการกลายเป็นหายนะทหารจากออสเตรเลียและนิวซีแลนด์หรือกองกำลังแอนแซกต้องต่อสู้ในภูมิประเทศที่แทบไม่มีทางรุกคืบหลังสูญเสียอย่างหนักหลายเดือนฝ่ายสัมพันธมิตรจึงถอนกำลังออกไปสงครามไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในฝรั่งเศสและเบลเยียมการต่อสู้ปะทุขึ้นในคอเคซัสตะวันออกกลางแอฟริกาจีนและหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกทหารและแรงงานจากอินเดียแอฟริกาแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคริบเบียนและอาณานิคมต่างๆถูกส่งไปสนับสนุนจักรวรรดิของตนในจักรวรรดิออตโตมันความหวาดระแวงและความพ่ายแพ้ทางทหารนำไปสู่การเนรเทศและสังหารหมู่ชาวอาร์เมเนียตั้งแต่ปี 1915 ผู้คนจำนวนมหาศาลถูกบังคับให้เดินทางสู่ทะเลทรายซีเรียหลายคนเสียชีวิตจากความอดอยากโรคภัยหรือถูกสังหารเหตุการณ์นี้กลายเป็นหนึ่งในบทที่มืดมนที่สุดของสงครามและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี่ไม่ใช่แค่สงครามยุโรปอีกต่อไปมันกลายเป็นสงครามของจักรวรรดิและผู้คนทั่วโลกกำลังถูกเรียกให้มาจ่ายราคาปี 1916 คือปีที่สงครามกลายเป็นเครื่องจักรบดขยี้มนุษย์อย่างเต็มรูปแบบวันที่ 21 กุมภาพันธ์เยอรมนีเปิดฉากโจมตีแวร์เดิงเมืองป้อมปราการซึ่งมีความหมายทางประวัติศาสตร์ต่อฝรั่งเศสเยอรมนีหวังว่าฝรั่งเศสจะทุ่มกำลังทุกอย่างเพื่อป้องกันและถูกทำลายลงทีละน้อยปืนใหญ่ยิงจนพื้นดินสั่นสะเทือนป่าถูกเปลี่ยนเป็นตอไม้หมู่บ้านหายไปจากแผนที่ทหารฝรั่งเศสถูกส่งผลัดเปลี่ยนเข้าสู่แนวรบอย่างต่อเนื่องถนนสายเดียวซึ่งใช้ลำเลียงคนกระสุนและอาหารเข้าสู่แวร์เดิงเต็มไปด้วยรถบรรทุกทั้งกลางวันและกลางคืนการต่อสู้ดำเนินอยู่นานเกือบ10 เดือนไม่มีฝ่ายใดได้ชัยชนะเด็ดขาดผู้คนเสียชีวิตบาดเจ็บและสูญหายรวมกันมีจำนวนหลายแสนคนเพื่อแบ่งเบาแรงกดดันจากแวร์เดิงอังกฤษและฝรั่งเศสเปิดฉากโจมตีบริเวณแม่น้ำซอมเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมหลังระดมยิงปืนใหญ่นาน7 วันทหารอังกฤษปีนออกจากสนามเพลาะด้วยความเชื่อว่าแนวป้องกันและลวดหนามของเยอรมันถูกทำลายไปแล้วแต่มันยังคงอยู่ทหารเยอรมันจำนวนมากรอดชีวิตในหลุมหลบภัยลึกเมื่อเสียงปืนใหญ่เงียบลงพวกเขากลับขึ้นมาประจำปืนกลและมองเห็นทหารอังกฤษกำลังเคลื่อนเข้ามาในพื้นที่เปิดโล่งในวันแรกเพียงวันเดียวกองทัพอังกฤษมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บหรือสูญหายมากกว่า 57,000 นายนับเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดวันหนึ่งในประวัติศาสตร์กองทัพอังกฤษแต่การรบยังคงดำเนินต่อไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนกองทัพทั้งสองฝ่ายสูญเสียรวมกันมากกว่า1 ล้านนาย
เพื่อแลกกับการเปลี่ยนแปลงแนวรบเพียงเล็กน้อยที่ซอมอังกฤษนำอาวุธลับชนิดใหม่ออกมาใช้เป็นครั้งแรกมันคือรถหุ้มเกราะซึ่งเคลื่อนที่ด้วยสายพานและถูกเรียกว่ารถถังเครื่องจักรเหล่านี้สามารถบดลวดหนามและข้ามสนามเพลาะได้แต่ยังเคลื่อนที่ช้าเครื่องยนต์เสียบ่อยและมีจำนวนน้อยเกินกว่าจะเปลี่ยนผลการรบในทะเลกองเรืออังกฤษและเยอรมันปะทะกันที่ยุทธนาวีจัตแลนด์ซึ่งเป็นการรบทางเรือครั้งใหญ่ที่สุดของสงครามและถึงแม้เยอรมนีจะสร้างความเสียหายให้อังกฤษได้มากกว่าแต่กองเรือของอังกฤษยังคงควบคุมทะเลและรักษาการปิดล้อมเยอรมนีต่อไปได้ทางตะวันออกรัสเซียเปิดการรุกบรูซิลอฟสร้างความเสียหายร้ายแรงแก่ออสเตรียฮังการีแต่รัสเซียเองก็สูญเสียกำลังมหาศาลเช่นกันหลังผ่านไป2 ปีสงครามไม่ได้ถูกวัดด้วยจำนวนเมืองที่ยึดได้อีกต่อไปมันถูกวัดด้วยจำนวนกระสุนที่ผลิตได้อาหารที่ยังเหลือและชีวิตอีกกี่ล้านชีวิตที่แต่ละประเทศพร้อมจะสูญเสียสงครามโลกครั้งที่1เป็นสงครามเบ็ดเสร็จเพราะไม่ใช่เพียงกองทัพที่ต่อสู้กันแต่ทั้งสังคมถูกเปลี่ยนให้ทำงานเพื่อชัยชนะโรงงานผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคถูกเปลี่ยนเป็นโรงงานผลิตกระสุนผู้หญิงจำนวนมากเข้าทำงานในอุตสาหกรรมงานขนส่งโรงพยาบาลและหน่วยสนับสนุนแทนแรงงานชายที่ถูกส่งไปแนวหน้ารัฐบาลควบคุมวัตถุดิบอาหารราคาข่าวสารและกำลังคนในประเทศในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตามเมืองใหญ่โปสเตอร์เรียกร้องให้ชายหนุ่มสมัครเป็นทหารหนังสือพิมพ์รายงานชัยชนะและลดทอนข่าวความสูญเสียศัตรูถูกวาดให้เป็นปีศาจขณะที่จดหมายจากสนามรบถูกตรวจสอบก่อนส่งกลับบ้านการปิดล้อมทางทะเลของอังกฤษทำให้เยอรมนีขาดแคลนอาหารและวัตถุดิบส่วนเรือดำน้ำของเยอรมันพยายามตัดเส้นทางลำเลียงของอังกฤษพลเรือนจึงกลายเป็นเป้าหมายของสงครามโดยอ้อมความอดอยากโรคภัยการยึดครองและการบังคับโยกย้ายประชากรฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากแม้พวกเขาจะไม่เคยถืออาวุธเลยก็ตามบนท้องฟ้าเครื่องบินซึ่งแต่ก่อนเคยใช้เพียงสังเกตการณ์เริ่มติดปืนกลใช้ยิงกันกลางอากาศและทิ้งระเบิดลงบนเมืองเรือเหาะและเครื่องบินทิ้งระเบิดทำให้ประชาชนซึ่งอยู่ห่างจากแนวหน้าหลายร้อยกิโลเมตรได้ยินเสียงสงครามเหนือหลังคาบ้านของตนเองเทคโนโลยีที่เคยถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้ากำลังถูกนำมาใช้เพื่อผลิตความตายในระดับอุตสาหกรรมปี 1917 สงครามมาถึงจุดเปลี่ยนที่ไม่มีฝ่ายใดคาดเดาผลลัพธ์ได้เยอรมนีตัดสินใจกลับมาใช้สงครามเรือดำน้ำแบบไม่จำกัดโดยตั้งใจจะจมเรือทุกลำที่มุ่งหน้าเข้าสู่อังกฤษไม่ว่าเรือนั้นจะเป็นเรือของประเทศคู่สงครามหรือประเทศเป็นกลางผู้นำเยอรมันเชื่อว่าจะบีบให้อังกฤษยอมแพ้ก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะระดมกองทัพมาถึงยุโรปได้ทันจากนั้นอังกฤษเปิดเผยโทรเลขซิมเมอร์มันเป็นข้อเสนอจากเยอรมนีที่พยายามชักชวนเม็กซิโกให้เข้าร่วมสงครามหากสหรัฐอเมริกาประกาศสงครามกับเยอรมนีทั้งเรือดำน้ำและโทรเลขฉบับนี้ทำให้ความเป็นกลางของอเมริกาไม่อาจดำรงต่อไปได้วันที่ 6 เมษายน ปี 1917 สหรัฐอเมริกาประกาศสงครามกับเยอรมนีแม้กองทัพอเมริกันต้องใช้เวลาฝึกและเดินทางข้ามมหาสมุทรแต่ฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับสิ่งที่เยอรมนีไม่สามารถทดแทนได้นั่นคือกำลังคนเงินทุนอาหารและอุตสาหกรรมจากประเทศที่ยังไม่ถูกสงครามทำลายแต่ในขณะเดียวกันฝ่ายสัมพันธมิตรก็กำลังสูญเสียสมาชิกสำคัญที่สุดประเทศหนึ่งในรัสเซียประชาชนเหนื่อยล้าจากความพ่ายแพ้ความอดอยากและการบริหารที่ล้มเหลวการปฏิวัติโค่นล้มพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2แต่รัฐบาลชั่วคราวชุดใหม่ยังคงทำสงครามต่อไปปลายปีพรรคบอลเชวิกภายใต้การนำของวลาดิมีร์เลนินได้ยึดอำนาจพร้อมคำสัญญาเรื่องสันติภาพที่ดินและอาหารรัฐบาลใหม่เปิดการเจรจากับเยอรมนีและในเดือนมีนาคมปี 1918 รัสเซียลงนามสนธิสัญญาเบรสลิตอฟยอมสูญเสียดินแดนมหาศาลเพื่อถอนตัวออกจากสงคราม
บนแนวรบตะวันตกฝรั่งเศสเปิดการรุกครั้งใหญ่ซึ่งล้มเหลวและสูญเสียอย่างหนักทหารฝรั่งเศสหลายหน่วยปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการโจมตีที่ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายแม้พวกเขายังคงป้องกันแนวรบก็ตามกองทัพต้องปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่เพิ่มวันพักและชะลอการโจมตีขนาดใหญ่เพื่อฟื้นฟูขวัญกำลังใจที่พาร์เซนเดลทหารอังกฤษและเครือจักรภพต่อสู้อยู่ในทุ่งโคลนซึ่งถูกปืนใหญ่ทำลายระบบระบายน้ำม้าปืนใหญ่และมนุษย์สามารถจมหายลงไปในหลุมโคลนได้ชื่อของสถานที่แห่งนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสูญเสียที่แทบไม่สัมพันธ์กับสิ่งที่ได้รับวันที่ 22 กรกฎาคมปีเดียวกันสยามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประกาศสงครามกับเยอรมนีและออสเตรียฮังการีก่อนส่งทหารอาสาซึ่งประกอบด้วยหน่วยบินหน่วยยานยนต์และหน่วยแพทย์ไปยังฝรั่งเศสการเข้าร่วมสงครามทำให้สยามได้อยู่ฝ่ายผู้ชนะเข้าร่วมการประชุมสันติภาพและใช้สถานะใหม่นี้สนับสนุนความพยายามแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับชาติตะวันตกเมื่อปี 1917 สิ้นสุดลงฝ่ายสัมพันธมิตรได้สหรัฐอเมริกาแต่สูญเสียรัสเซียเยอรมนีจึงมีเวลาช่วงสั้นๆก่อนทหารอเมริกันจะเดินทางมาถึงเต็มกำลังและเยอรมนีรู้ดีว่านี่อาจเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายเช้ามืดวันที่ 21 มีนาคมปี 1918 ปืนใหญ่เยอรมันนับพันกระบอกเปิดฉากยิงพร้อมกันหมอกควันและก๊าซปกคลุมแนวรบก่อนที่หน่วยจู่โจมขนาดเล็กจะเคลื่อนผ่านช่องว่างลัดเลาะข้ามจุดแข็งและบุกเข้าโจมตีศูนย์บัญชาการปืนใหญ่และเส้นทางสื่อสารด้านหลังนี่คือปฏิบัติการไมเคิลส่วนหนึ่งของการรุกฤดูใบไม้ผลิเยอรมนีถ่ายโอนกำลังจำนวนมากจากแนวรบตะวันออกหวังแยกกองทัพอังกฤษออกจากฝรั่งเศสและบังคับให้ฝ่ายสัมพันธมิตรยอมแพ้ก่อนอเมริกาจะเปลี่ยนสมดุลของสงครามในช่วงแรกการโจมตีประสบความสำเร็จอย่างน่าตกใจแนวรบซึ่งไม่ขยับมาหลายปีถูกเจาะออกทหารสัมพันธมิตรถอยร่นและสงครามกลับมาเคลื่อนที่อีกครั้งแต่เยอรมนีไม่สามารถเปลี่ยนการรุกทางยุทธวิธีให้กลายเป็นชัยชนะทางยุทธศาสตร์ได้กองทหารแนวหน้ารุกเร็วเกินกว่าเสบียงและปืนใหญ่จะตามทันทหารหน่วยจู่โจมซึ่งดีที่สุดจำนวนมากเสียชีวิตขณะที่เยอรมนีแทบไม่มีกำลังสำรองมาทดแทนในประเทศประชาชนกำลังอดอยากจากการปิดล้อมโรงงานขาดวัตถุดิบและทหารจำนวนมากเริ่มไม่เชื่อว่าจะชนะสงครามได้อีกแล้วฝ่ายสัมพันธมิตรกลับเริ่มประสานงานกันดีขึ้นและแต่งตั้งนายพลเฟร์ดินองด์ฟอสเป็นผู้บัญชาการสูงสุดร่วมกองทหารอเมริกันเดินทางเข้าสู่ฝรั่งเศสมากขึ้นทุกเดือนพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่สดใหม่เดือนกรกฎาคมเยอรมนีถูกหยุดในการรบที่แม่น้ำมานครั้งที่2จากนั้นฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มโจมตีกลับวันที่ 8 มีนาคมการรบที่อาเมียงเปิดฉากโดยใช้ปืนใหญ่รถถังเครื่องบินและทหารราบประสานงานกันกองทัพเยอรมันถูกเจาะแนวและทหารจำนวนมากยอมจำนนนายพลเอริช ลูเดนดอร์ฟเรียกวันนี้ว่าวันอันมืดมนของกองทัพเยอรมันการโจมตีที่อาเมียงเริ่มต้นช่วงเวลาซึ่งเรียกว่าการรุก100วันฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีต่อเนื่องในหลายจุดไม่เปิดโอกาสให้เยอรมนีสร้างแนวป้องกันถาวรอีกครั้งเส้นฮินเดนบูร์กซึ่งเคยถูกมองว่าแข็งแกร่งถูกเจาะออกกองทัพเยอรมันค่อยๆถอยกลับพันธมิตรของเยอรมนีเริ่มล่มสลายบัลแกเรียขอสงบศึกในเดือนกันยายนจักรวรรดิออตโตมันตามมาในเดือนตุลาคมและออสเตรียฮังการีซึ่งกำลังแตกออกเป็นรัฐตามเชื้อชาติต่างๆยุติการสู้รบในเดือนพฤศจิกายนในเยอรมนีกลาสีที่เมืองคิวก่อการจราจนการประท้วงกระจายไปทั่วประเทศวันที่ 9 พฤศจิกายนจักรพรรดิวิลเฮมที่ 2 สละราชบัลลังก์และหลบหนีไปเนเธอร์แลนด์สาธารณรัฐเยอรมันถูกประกาศขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายเช้ามืดวันที่ 11 พฤศจิกายนผู้แทนเยอรมนีลงนามข้อตกลงสงบศึกภายในตู้รถไฟกลางป่ากงเปียนในฝรั่งเศสข้อตกลงกำหนดให้การสู้รบหยุดลงเวลา 11 นาฬิกาในช่วง 6 ชั่วโมงระหว่างการลงนามกับเวลาหยุดยิง
ปืนยังคงยิงและทหารยังคงเสียชีวิตจากนั้นเมื่อเข็มนาฬิกาเดินถึง11 โมงเสียงปืนซึ่งดังต่อเนื่องมานานกว่า4 ปีค่อยๆเงียบลงทหารบางคนส่งเสียงโห่ร้องบางคนทรุดตัวลงด้วยความโล่งใจแต่หลายคนเพียงยืนนิ่งเพราะหลังจากใช้ชีวิตอยู่ใต้เสียงระเบิดมานานความเงียบกลับเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คุ้นเคยที่สุดวันที่11 พฤศจิกายนปี 1918 ยุติการสู้รบในแนวรบตะวันตกแต่มันยังไม่ใช่ข้อตกลงสันติภาพฉบับสมบูรณ์ต้นปี 1919 ผู้นำฝ่ายชนะเดินทางมาประชุมกันที่กรุงปารีสประธานาธิบดีวูดโรวิลสันของสหรัฐอเมริกานำเสนอแนวคิดเรื่องสิทธิในการกำหนดอนาคตของตนเองและการก่อตั้งสันนิบาตชาติเพื่อป้องกันไม่ให้สงครามเช่นนี้เกิดขึ้นอีกแต่อังกฤษและฝรั่งเศสต้องการความมั่นคงค่าปฏิกรรมสงครามและหลักประกันว่าเยอรมนีจะไม่สามารถคุกคามพวกเขาได้อีกส่วนผู้แทนจากอาณานิคมซึ่งหวังว่าแนวคิดเรื่องการกำหนดอนาคตตนเองจะนำมาซึ่งเอกราชกลับพบว่าหลักการนี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างเท่าเทียมวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1919 ตรงกับวันครบรอบ 5 ปีของการลอบสังหารที่ซาราเยโวเยอรมนีลงนามสนธิสัญญาแวร์ซายน์เยอรมนีต้องยอมรับความผิดต่อความเสียหายจากสงครามเสียดินแดนและอาณานิคมถูกจำกัดกองทัพและต้องชำระค่าปฏิกรรมสงครามชาวเยอรมันจำนวนมากมองสนธิสัญญานี้ว่าเป็นความอัปยศขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกากลับไม่ให้สัตยาบันสนธิสัญญาและไม่ได้เข้าร่วมสันนิบาตชาติซึ่งประธานาธิบดีของตนเป็นผู้เสนอสงครามทำให้จักรวรรดิใหญ่4 แห่งล่มสลายจักรวรรดิเยอรมันออสเตรียฮังการีรัสเซียและออตโตมันประเทศใหม่อย่างโปแลนด์เชสโกสโลวาเกียและยูโกสลาเวียถือกำเนิดขึ้นขณะที่ดินแดนเดิมของออตโตมันในตะวันออกกลางถูกแบ่งให้อยู่ภายใต้อิทธิพลของฝรั่งเศสและอังกฤษพรมแดนใหม่ตอบสนองความต้องการของบางกลุ่มแต่กลับทิ้งชนกลุ่มน้อยจำนวนมากไว้ภายในประเทศที่พวกเขาไม่ได้เลือกความขัดแย้งหลายอย่างจึงไม่ได้หายไปเพียงแต่ถูกเก็บไว้ใต้แผนที่ฉบับใหม่สนธิสัญญาแวร์ซายน์เพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่2แต่ความรู้สึกอัปยศความไร้เสถียรภาพทางการเมืองวิกฤตเศรษฐกิจและตำนานที่ว่าเยอรมนีถูกหักหลังจากภายในกลายเป็นเครื่องมือที่กลุ่มหัวรุนแรงนำมาใช้ในเวลาต่อมาสงครามครั้งแรกจบลงแล้วแต่เงื่อนไขของสงครามครั้งต่อไปได้เริ่มก่อตัวขึ้นพร้อมกับสันติภาพสงครามโลกครั้งที่1เกณฑ์คนเข้าสู่กองทัพหลาย10 ล้านคนและมีทหารเกือบ10 ล้านคนที่เสียชีวิตอีกกว่า20 ล้านที่บาดเจ็บและพลเรือนอีกหลายล้านคนที่ต้องเสียชีวิตจากการสู้รบความอดอยากโรคภัยการเนรเทศและการสังหารหมู่แต่ตัวเลขก็ไม่สามารถบอกทุกสิ่งทุกอย่างได้มันไม่สามารถสื่อถึงความรู้สึกว่างเปล่าของเก้าอี้ที่เกิดขึ้นในทุกมื้ออาหารจดหมายที่เดินทางกลับถึงบ้านในตอนที่เจ้าของมันเสียชีวิตไปแล้วหรือคนคนหนึ่งที่ต้องกลับบ้านพร้อมบาดแผลที่ไม่มีใครมองเห็นก่อนปี 1914 โลกถูกปกครองด้วยจักรวรรดิราชวงศ์และจักรพรรดิหลังปี 1918 แผนที่และทุกอย่างถูกวาดขึ้นใหม่การปฏิวัติเปลี่ยนรัสเซียให้กลายเป็นคอมมิวนิสต์สหรัฐอเมริกาก้าวขึ้นมามีบทบาทระดับโลกและยุโรปก็ไม่สามารถเป็นศูนย์กลางอำนาจแบบเดิมได้อีกสิ่งที่เริ่มจากกระสุน2 นัดในเมืองซาราเยโวมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ผลลัพธ์ของสงครามแต่มันเปลี่ยนการเมืองพรมแดนเทคโนโลยีและการใช้ชีวิตของมนุษย์ไปตลอดกาลประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่1เตือนเราว่าหายนะไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์แค่เหตุการณ์เดียวแต่มันเกิดจากความหวาดกลัวความทะเยอทะยานและการตัดสินใจเล็กๆอีกหลายครั้งซึ่งไม่มีใครยอมหยุดก่อนที่มันจะสายเกินไปหากคุณอยากให้บิววอนพาไปสำรวจสมรภูมิเหตุการณ์หรือบุคคลสำคัญจากสงครามครั้งนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อย้อนกลับไปค้นหาเรื่องราวที่โลกยังไม่ควรลืม